หวานมานะครับ3 โล 50 บาทครับสับปะรดมาเฉยเลยตั้งนานไม่มานะอ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องพบกับผมอีกแล้วช่องเกียรติกุ้มพิพงศ์วันนี้เราจะพามาดูอะไรกันมาฟังเสียงลมดีกว่าจะได้ไม่ต้องพูดมากเนาะโอเคแล้วมาฟังกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ